ทุกคนเลือกที่จะเอากำไรอย่างเดียวกอไก่บริษัททำเป็นทางขาดทุนค่ะแต่ถ้าทุกคนเลือกขอไข่ได้กำไรได้กำไรค่ะก็จะเลี้ยงขอไข่ก็อยากให้บริษัทแม่ได้กำไรเหมือนกันให้เลือกผู้นำชายกับผู้ให้เลือกค่ะผู้ชาย1 คนผู้หญิง1 คน Yeah. What about you? I think so. Chicka-doo. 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 Are you ready? Hey! What's up, man? What's it go? What's it, man? Check it out. What's it, man? What's it go? Yeah. Oh yeah. Check it out. Wow. Check it out. Wow. Wow. Check it out.ที่คนที่หล่อที่สุดในห้องนี้
คิวน้ำหนูเนี่ยมันอยู่คิวหนาวก่อนตะเกียบปีกระดูกเนี่ยคนนี้ยังสิบอกจ้ะ ลา ไอ้นั่นนะอะไรแล้วสิวันนู้นคนไหนลูก มันเป็นกันเอ้ย เที่ยวร้อยเนี่ยลูกเป็นกระเทย มาไอ้ที่กระเด็นก็ลูก ง่วงนอนนั่นเลย ไม่ใช่คำว่าไม่ได้เด็กขาย ไม่ถึง เจ็บมือร้อนกูมันดูกูร้อนเลยมึงรับเอาไปอีกนิดเขียนอย่างน้อยโอ้ยนั่นนะอีบ้าน ว่าแต่แล้วอีบานลูก กระเทยพอกันนะครับ เสด็จพระพิสูจน์ออกตีออกเดี๋ยวนี้ตรงนั้นจ้าไม่ตีตรงนั้นจ้าเดี๋ยวจืดนะจ้าถ้าคุณด่านะจ้าบ้านก็มาถ่ายก็เศร้าแท้ เจ้าเป็นใครมาก โอ้ยไม่ซาได้ดีมากเป็นบทตื่นมาก ที่ว่าหาตัวเจ้าเป็นใครมากกว่า รีบมอเริ่มมันจากมานักข่าวสมองได้ค่ะเดินไปก็สาวเราเองอุ้ยอันนี้เรื่องสมองไปสิ เอาเลยกันได้นี่แหละ เราจะรักกันจนวันตาย แต่โชคชะตาก็ไม่เป็นใจเมื่อพี่มากต้องไปทำสงคราม อ๋อพี่มา ใจ พี่มาก ใจ ไอพี่มาก พี่นาค่ะพี่นาอยู่ไหน ตายแล้วตายแล้ว ค่ะพี่น้ำตายแล้วค่ะฝากข้อความไว้ได้เลยค่ะ ไม่เชื่อก็คอยดู ตกเลย ที่เรายอมที่จะมาพูดเพื่ออะไรแถวนี้กลับบ้าน มีผัวมันต่างแก้ว สิมีร้านซ่างามสุพจมานเป็นเด็กเรียนดีนิสัยเด็กดีเบิร์เอาค่ะ ป้าบางกอกก็ไม่ไงค่ะแขกติดไหนแง่ค่ะค่ะวันนี้ค่ะเขาจะมาได้ดีค่ะค่ะจะมาดีจำได้เดี๋ยวนะสวยเคยทำให้ โอ้ยระวังทีวีโผล่นะครับ ลูกใครล้างไปละค่ะ คุณเจ้าค่ะ ไอ้ซ้ายเจ้าเรียกก็เหมือนไอ้ซีบางทีก็ย้อน เ
ครับนายธรายุทธแสนโท ชาวภาษาแดงก้าวแรกที่พลาดพลั้งคือก้าวหลังที่มั่นใจก้าวหนึ่งที่พลาดไปขอก้าวใหม่ให้มั่นคงคณะสีแสดค่ะ สีแดงส่งเข้าประกวดครับ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิราภาคนหลักค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝ้ายค่ะ สโลแกนนะคะ เก่งสวยอร่อยค่ะ ค่ะ สีแดงส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ นายนราธิปพิมพ์ขวดชื่อเล่นแฟรงค์สีเหลืองส่งเข้าประกวดนะครับสโลแกนของพวกเรานะครับ ไม่หล่อไม่รวย แต่สาวสวยไม่ขาดมีแค่ตังค์10 บาทจะรับพี่ได้ไหม สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมพ์สิริแก้วศรีค่ะ ชื่อเล่นแต้มค่ะ สีเหลืองส่งเข้าประกวดค่ะ ไม่ขาวไม่สวย แต่ถ้าได้ลองมาอยู่ด้วยจะรู้ว่าความสวยอยู่ข้างในค่ะ มีตัวแทนจากสีฟ้าส่งเข้าประกวดครับ โรงอาม่าบอลอินชื่อเล่นชื่อน้องพิมพ์เป็นตัวแทนของสีฟ้าค่ะ ของค่ะ สีเขียวส่งเข้าประกวดค่ะ สโลแกนของเราค่ะ รักเรา รักโลก ร่วมกันปลูกต้นไม้ค่ะ สาวตาทองสารแดงสีน้องใหม่ค่ะจากกลุ่มสีน้อยตัวบักใหญ่มาจากสปอร์ตนะครับดูแล้วเป็นกทีมมาทั้งสองคนนะครับสีดำซุปเปอร์แฟนสปอร์ตซึ่งมูลฝ่ายชายฝ่ายหญิงไม่น่าต่างกันนางสาวพัชรีแถวเท่าสีนะครับคือน้องฝ่ายหญิงนะครับกีฬาที่ถนัดนะคะนั่นก็คือผู้สาวเป็นผู้สาวและฝ่ายหญิงนะครับที่ถนัดก็คือนางสาวพิมพากาวรกรหรือน้องพิมค่ะน้องกรและน้องพิมค่ะคือฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนักกีฬาที่ถนัดก็คือฟุตบอลฝ่ายชายเป็นกีฬาตีเปิดนะครับบางทีก็ใส่เปิดแหลกนะครับฝ่ายหญิงเป็นเกิร์ลอาดิดาสนะครับในมือนะครับถือลูกแทนบอลครับถือลูกไม่รู้ฟุตบอลแทนบอลนะครับแทนบอลเนี่ยไปเลยค่ะไปเลยค่ะลูกเดินเลยค่ะเดินเลยนะครับเดินค่ะและสุดท้ายค่ะเดินค่ะแล้วก็ถือเป็นผู้เป็นผู้
ความสุขพี่ก็ดีใจแล้วก็ประทับใจน้องกล้าแสดงออกรูปแบบการดำเนินโครงการประกอบไปด้วยกิจกรรมการบรรยายกิจกรรมพัฒนาการกิจกรรมฐานเรียนรู้5ฐานกิจกรรมฝึกทักษะกระบวนการคิดและการแก้ปัญหาในการดำเนินโครงการครั้งนี้ผู้เข้าร่วมการอบรมได้รับความรู้กับการศึกษาต่อได้รู้และเข้าใจตนเองท่านคณะอาจารย์นิสิตนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์สาขาจิตวิทยามหาวิทยาลัยมหาสารคามคณะกรรมการจัดโครงการและผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านกับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการค่ายโลกคนจิตเธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไรฉันไปเห็นหรอกแต่ฉันก็รู้สึกรู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไรฉันไม่รู้หรอกแต่ฉันก็รู้สึกไม่ต่างกันกับใจฉันหรอกสิ่งนั้นที่เธอสัมผัสเราต่างรับรู้มันด้วยใจบางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตาแต่เรารับรู้มันด้วยใจเราไม่ต่างกันทุกครั้งที่เหงาแค่มีเธอก็ทำให้ชื่นใจและฉันมั่นใจว่าเธอก็รู้สึกไม่ต่างกันกับใจฉันหรอกสิ่งนั้นที่เธอสัมผัสเราต่างรับรู้มันด้วยใจบางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตาแต่เราเรียนรู้มันด้วยใจเราไม่ต่างกันลมเย็นที่เธอสัมผัสไม่ต่างกับฉันเท่าไร